วัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft และอยู่ในเซิร์ฟคอสโมตอนนี้เราต้องรอแขกรับเชิญที่สุดไม่พิเศษก่อนนะครับเราอาจจะตัดคลิปรอก็ได้นะครับงั้นเราตัดคลิปรอเลยดีกว่าไหมตัดคลิปรอนะตัดจุดเราไปรอที่บิวก่อนดีกว่าโอ้ยนะครับเราจะไปรอที่บิวเกมกันนะเพราะว่าวันนี้เราจะเล่นเกม Build Battle Mass เราต้องรอเขานะครับเพราะเขาเป็นแขกรับเชิญที่มาจากอินเดียนะเขาเป็นแขกนอมุกแปกใช่ก็อยู่ที่บิวไงมาจะเข้าเลยนี่อันไหนBB09 BB09อะไรโอเคแล้วเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับไงมาแล้วชื่อเข้ามาแล้วยังไงก็ครับนี่นะครับเราจำไว้นะครับนี่เขาชื่ออ้อยนะครับไม่ใช่ไผ่นะเขาชื่ออ้อยไม่ใช่ละมุกแปลกเพราะไผ่กับอ้อยมันน่าจะเหมือนกันก็เรียกไผ่ก็ได้นะครับหรือเรียกว่าน้องไผ่นะน้องไผ่อายุแค่1 ขวบนะครับเสียวคนเนาะยังไงครับเอาเป็นเด็กที่พูดได้แค่คำเดียวครับคืออะไรเนี่ยดีเซอร์ทะเลทรายเอาสายบายทั่วเลยทะเลทรายต้องพิซามาไล่คาตีนสร้างเบลลี่เหมือนเดิมถูกตามมารยาทจะเห็นดีเซอร์เขาเลยจะอึ้งมีคนบอกให้สร้างรถถังโน่อยากมีโยดิว่ะเราต้องเกลียดคนอื่นไว้เกิดว่าสร้างรถถังเอาเป็นว่าคนชั่วแล้วคนชั่วเนี่ยมันต้องถมทรายก่อนไม่รู้ว่าจะสร้างเสร็จหรือเปล่าที่กำลังกลัวอยู่คือจะสร้างเสร็จหรือเปล่ารถถังรัสเซียเดี๋ยวไผ่มันให้สร้างแล้วไอ้ไผ่พูดได้ไงอ่ะนายเป็นแอมมูไม่ใช่หรอมันออกไปเกมแล้วเหลือ5 นาทีแล้วจังเลยเนี่ยแค่จะวางทรายนี่ก็แทบตายละใช่โคตรนานอยากได้สปีดบิลเดอร์นี่สปีดบิลเดอร์อันนี้นั่งทำใจครับเพราะว่าเซอร์นี้ไม่เปิดแล้วของที่ถ้าคนมาคอมเมนต์แล้วบอกให้ไปคิงนะเสียใจครับคิงเขาไม่มีคนด้วยซ้ำถ้าเห็นหน้าจอเครื่องมันดูเร็วๆก็แน่นอน FOV ใช่ว่าแล้วทำไมมันFOV normal ละมันปิดเกมแล้วไง FOV ก็เลยดีถ้าจะมีโปรอีดิทเนาะสร้างง่ายดีกดแต่ของยูคราฟมีนะของอังกฤษมันจะแบบเอามันจะมีไอเทมไปสำหรับเปลี่ยนพื้นก็เปลี่ยนเป็นทรายก็โอเคมันก็จะกลายเป็นทรายแล้วเราก็สร้างอะไรก็ง่ายไงคนทำสอยในเซิร์ฟนั้นก็จะเยอะคนสร้างไม่ดิคนสร้างไม่ทันก็จะน้อยลงแต่คนสร้างสวยมันน้อยเซิร์ฟไทยนะวางอย่างเดียวครับคนสร้างสวยแม่ก็มีน้อยคนสร้างไม่ทันเยอะวางไปเถอะเป็นทรายนี่แหละมันก็เป็นทะเลทรายนั่นแหละมันจะเป็นทะเลทรายแล้วก็วางน้ำไปสัก2 บล็อกไม่ต้องวางเลยดีกว่าได้เป็นทะเลทรายทะเลที่มีทรายทะเลทรายถ้าได้สร้างชายหาดน่าสนุกกว่าชายหาดใช่ไหมก็เอาหาดมาวางเป็นชายตั้งเอาหาดมาวางเป็นรูปผู้ชายค่ะสร้างแบบเดิมเลยแล้วกันโอ้ไผ่แย่ไผ่สร้างแบบเดิมมึงต้องไผ่แบบแอมมูสิใช่ไผ่แย่ไผ่ไม่รู้เอาทุ่มทุนวางทรายแล้วเนี่ยถ้าใครไม่กด Legendary ให้นะโคตรโมโหอุตส่าห์ทุ่มทุนวางทรายทุกคนก็เหมือนกันนั่นแหละวางทรายจนเต็มแมปเอาไงแล้วไม่มีคนกด Legendary ให้เลยสักคนนี่ร้องไห้ใช่ไม่ใช่ก็ได้
เขาจะวางเสร็จนะวางได้เสร็จแล้ววางทรายนี่ก็ปาไปแล้ว3 นาทีโอ้2 นาทีแล้วเหรอเดี๋ยวดิจะไม่ทันสร้างอะไรเลย เขาแค่ทรายวางลงพื้นนี่ก็จะแทบตายละยังเหลืออีกเพียบเลย เหลือนิดเดียวละทรายที่ต้องวางโอเคเรียบร้อยเหลือแค่ตกแต่ง เพื่อนเหลือจังเลย เมาส์อ่ะตอนนี้กำลังเคร่งเครียด1 นาทีสุดท้ายอีก43 วิเร่งมือ พอดมันอยู่เสร็จแล้ว ยังไม่เสร็จเลยยังล้างทรายไม่เสร็จเลยขอเป็นคนออกจากเกมด้วยมาเดี๋ยว นี่มันทะเลทรายอยู่เหรอ เอาไปเลยปูซุปเปอร์ปูปู ใช่เพราะว่านี่ทะเลทรายไม่ใช่อียิปต์เน้นเลยไม่ใช่อียิปต์ ของอียิปต์ เยี่ยมมาสร้างพีระมิดอีกแล้วมันไม่ได้บอกให้สร้างพีระมิด ทำมาแค่มาหลายอย่างนี้ ซุปเปอร์ปุ๊บทะเลทรายสมมติว่าที่ทะเลทรายซาฮารามีพีระมิดไหมไม่ไอ้นี่โดนหลอกเฮ้ยมันเราหลอกได้เอาถอแป๊บนี่ไงไอ้นี่ก็โดนหลอก ยันตอนหลอกพูดเยอะเลย เฮ้ยหลอกเยอะเว้ย พูดแต่ตัวอะไรวะเนี่ย ซุปเปอร์ปุ๊บอีกเลยนี่มันตื้นอะไรเนี่ยเจอกันนี่มันอะไรเนี่ย ต้นไม้จะมีชีวิตหรือเปล่าวะต้นไม้มี เฮ้ ชี ย วิต เดี๋ยวมันเกี่ยวกับทะเลทรายตรงไหนอะ ไม่เกี่ยวกับ ไป ตายังไง ไปเรียนภาษาอังกฤษไปหนัก รถถังมาอีกคันหนึ่งเรารักในหลวงอะไรรักในหลวงแล้วมันเกี่ยวกับในหลวงยังไงวะเนี่ยTNT อ๋อรถถังของฝั่งไทย เฮ้ยยายกดจะอีเมื่อกี้มาทอดเนี่ยเป็นไง ลีจินเดอรี่โอ้สวยมากนี่กูทำยังไงถึงวางเสร็จเร็วจัง มือ พี่ละไม่ถูกเลยกระจายเราอย่างเงี้ยเย้นี่ทะเลทราย ลีเจนดารี่อันนี้ต้องให้ลีเจนดารี่โอเคมีความเหมือนอยู่นิดนึง ไม่เหมือนเลยไม่ใช่ทะเลทรายเลยเอาตรงไม่เกี่ยวกับทะเลทรายยังไง ชูริมาคืออะไรวะช่างแม่มเถอะนัวอุ้ยสวยอ่ะมันจะมีกระบอกเพชรอันนี้อะไรชายหาด ทะเลชายหาด เอาโอเคไป เข้าเอาปูไปเอาซุปเปอร์ปูไปเลยมันนี่ไม่ชายหาดอันนี้ไม่ทำชายหาด มันก็ยังมีทรายไง แต่มันก็ไม่ใช่ทะเลทรายไงชายหาดกับทะเลทรายก็ไม่เหมือนกันนะ เอาปู
ปูไป เขาซื้อเบอร์ปูกันเลยเดี๋ยวนะทะเลทรายมีลา อันนี้ วา ก็ ด้ โอ วย เคไปแล้วกัน เขาเอา ทะเลทรายก็มีลาวา เขาเอาปุ๊บ โอเคให้ ดูดิทะเลทรายมีอ้อยมีน้ำด้วย ทะเลทรายมีน้ำก็โอเอซิสไงโอเอซิส โอ้ยสิ โอเอ เย้ที่หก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 เย้ที่หกโอ้ที่คนเลยเก่งกันหมดเลย ไม่เป็นไรเราเป็นก๊อตไงเราไม่เก่งการสร้างเราเป็นก๊อตคนหนึ่งที่ไม่เก่งการสร้างแต่เก่ง PVP มากๆเนี่ยไม่เข้าใจทำไมของไผ่ได้ที่หนึ่งทำไมอ่ะ ก็ดูสิ เขาเก่ง PVP ไง มาเรามาจบคลิปวิดีโอกันนะหน่อย มาจบคลิปวิดีโอมาจบคลิป ตรง นี้ นี้ ก็ได้ ตรงนี้ ตรงนี้เลย ตรงนี้ตรงนี้ ตรงไหนโยโย่วัตเตอร์ปัก พี่พายอยู่ไหน นะตอนนี้พาเราเห็นไผ่อยู่ด้านหลังโดดมารับ อ่ะ ถ้าวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าเป็นกำลังใจในการหาคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย